บอกแล้วไม่ใช่หรือว่าอย่ามายุ่งกับเทวีนะอธิราชอธิราชคุณทำอะไรเนี่ยไม่ได้อธิราชเดี๋ยวก่อนสิฉันเตือนแกแล้วฉันบอกแกแล้วว่าอย่ามายุ่งกับเทวีนะอธิราชอย่าทำอย่างนี้ฉันเตือนแกแล้วจำได้ไหมฉันเตือนแกแล้วอธิราชปล่อยอธิราชปล่อยเขานะไอ้สารเลวฉันอุตส่าห์บอกให้แกอยู่ห่างๆแล้วนี่และนี่อะไรเนี่ยฮะอธิราชคุณเข้าใจผิดแล้วฉันไม่อยากฟังข้อแก้ตัวของเธอทั้งนั้นเลยเทวีฉันห้ามเธอไปแล้วนี่จริงไหมในสัญญากับฉันว่าเธอจะไม่เจอเขาอีกยังไงเล่าจำได้ไหมเธอมาทำผิดสัญญาเทวีเธอให้คำมั่นสัญญากับฉันแต่ฉันก็ยังต้องมาเจอเธออยู่บนเตียงกับชู้รักแบบนี้เลยอย่ามากล่าวหาฉันอย่างนี้นะมันไม่ใช่แบบนั้นคุณเข้าใจผิดแล้วรู้ไหมก็ฉันเข้าใจผิดยังไงล่ะผิดจริงๆเธอหลอกฉันมาตลอดเลยบอกจะแต่งงานกับฉันแต่มามัวยั่วเพื่อนของเธออยู่ในห้องนี้ฉันบอกแล้วไงฉันบอกแล้วว่าฉันไม่เคยตกหลุมรักใครมาก่อนแต่ว่าฉันรักเธอหมดใจบอกเลยแกว่าจะมาหลอกฉันน่ะแล้วรู้ไหมว่าฉันมาทำอะไรรู้ไหมฉันมาทำอะไรที่ฉันมาก็เพื่อมาคุยกับเธอให้เราได้มีโอกาสได้คุยกันเพื่อคลายความข้องใจที่มีต่อกันก่อนงานแต่งของเราฉันมาเพื่อให้เราได้มีโอกาสทำความเข้าใจกันก่อนให้คำมั่นสัญญาน่ะแล้วเธออธิราชฉันกับวีรัตเป็นเพื่อนกันน่ะคุณเข้าใจผิดแล้วมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดคุณต้องเข้าใจเข้าใจอะไรฉันไม่ต้องฟังคำอธิบายของเธอทั้งนั้นเพราะฉันได้เห็นความจริงทั้งหมดด้วยตาของฉันเองแล้ววันนี้เธอนอนเอาตัวแนบร่างเปลือยของเขาแล้วจะให้ฉันฟังอะไรอีกล่ะเธอพูดว่าอะไรนะฮะเธอเคยพูดว่าเธออยากเปลี่ยนคนแบบฉันฉันว่าฉันเป็นของฉันแบบนี้มันก็ดีอยู่แล้วฉันหลงรักเธอได้ยังไงกันเนี่ยในเมืองเขาอาจทำกันแบบนี้แต่เมืองเล็กๆของฉันมันรับไม่ได้หรอกได้ยินไหมที่แกทำเนี่ยแกคิดผิดแล้วล่ะเดี๋ยวแกเจอนะตอนนี้เอาไว้ก่อนเถอะฉันจัดการแม่นี่ก่อนวันนี้ฉันจะไม่ฟังอะไรเธออีกแล้ววันนี้ฉันจะไม่ยอมให้เธอมาปั่นหัวฉันเล่นอีกต่อไปเธอหลอกฉันมามากพอแล้วทีนี้แหละเธอก็จะได้เห็นด้านของฉันแบบที่คนที่นี่ไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วเธอจะได้เห็นว่าฉันทำอะไรกับเธอได้บ้าง